อย่าเสกอย่าพอ EP 10เนาะพอมีคนไปถ่ายรูปจริงกันนะ10ที่เที่ยวกันก็เลยทำให้เกิดกระแสสังคมขึ้นมาช่วงแรกจะเห็นว่าเขาสองคนจะพยายามไม่พูดถึงเรื่องราวที่อยู่ในโซเชียลสำหรับเรารู้สึกว่าในโซเชียลตอนนี้มันคือความจริงและเรารู้สึกว่าเขายังไม่กล้าเผชิญมันทั้งคู่ไม่กล้าที่จะเอ่ยปากออกมาว่าสิ่งนี้กำลังเกิดขึ้นแล้วไม่รู้จะทำตัวกับมันยังไงไม่รู้ว่าจะปฏิบัติกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้อย่างไรอะไรเงี้ยครับมันเลยทำให้เขาทั้งสองคนลำบากใจที่จะเริ่มพูดเขาก็เลยกลบมันเอาไว้ก่อนเหมือนเรากลัวสิ่งหนึ่งแล้วเราก็ไม่พูดออกมาดีกว่าเรายังไม่อยากจะดิสคัสกันเรื่องนี้เราอยากจะเก็บเกี่ยวสิ่งที่เรียกว่าความสุขเอาไว้ให้ได้มากที่สุดแล้วก็ไม่กล้าที่จะเผชิญหน้ามันจริงๆจะกระจี10โอ้ใจเย็นนะโอ้เปลี่ยนหมดเลยเพราะว่าที่จะแบบว่าติดโม่หมดคือแบบมันออกมามึงทำอะไรเนี่ยมึงปล่อยกูเดินเองได้มึงปล่อยกูเดินเองได้โอ้ขอโทษอะไรต่อขอโทษโดนเจ็บใช่ไหมยังไม่เจ็บได้อยู่เฮ้ยมึงปล่อยกูเดินเองได้ตัวคุณจริงก็ไม่ใช่เบาๆนะมีสิทธิ์อะไรมาว่าคุณหนักฮะยังจะถามอีกเหรอครับว่าผมมีสิทธิ์อะไรไม่ต้องห่วงหรอกตอนนี้กูสนใจมากกว่าอย่างอื่นอยู่แล้วเมื่อกี้ผมไม่ทันพูดอันเนี้ยเราไปแบบว่าบางทีไม่เลยนะอันนี้ถ้าพูดตรงๆมันก็คือเขาสองคนก็ยังไม่กล้าที่จะเผชิญความจริงนี้ถึงแม้เขาจะรู้ก็ตามว่ามันจะต้องเกิดขึ้นในเร็วๆนี้กับเรื่องนี้มันก็เลยทำให้เขารู้สึกว่าอย่าพึ่งดีกว่าอย่าพึ่งพูดดีกว่าถึงแม้จะดูแฮปปี้หรือมีความสุขแต่ว่าจริงๆแล้วลึกๆข้างในมันไม่ได้เป็นไปตามที่ใจรู้สึกอยู่เลยในตอนนี้อะไรอย่างเงี้ยพยายามจะมีความสุขกับมันแต่ว่าเขากดความรู้สึกที่มันเศร้าความรู้สึกที่มันไม่อยากเผยออกมาเพื่อให้รอถึงวันที่มันจะเปิดออกมาจริงๆโดยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยครับอย่างที่เกริ่นมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าเป็นตัวละครที่ซับซ้อนแล้วก็เขามีการตัดสินใจที่สุดทางซึ่งฉากนี้แหละเราจะได้เห็นว่ามีการตัดสินใจที่สุดทางและมีผลกระทบไปกับทุกคนในเรื่องเลยก็ว่าได้มันก็เลยทำให้คนเนี่ยหันเหไปด่าจีนมากขึ้นแล้วก็มีผลกระทบต่อซีรีส์มากขึ้นผู้จัดเองหรือใครเองก็ตามก็ไม่อยากให้เกิดเรื่องนี้ขึ้นเพราะมันจะทำให้คนเนี่ยเกิดกระแสแอนตี้ต่างๆไม่ว่าจะเป็นซีรีส์ตัวคนจีนแล้วก็ตัวคนอื่นแล้วก็ตัวนับ10ด้วยมันก็เลยทำให้เกิดเป็นคลื่นสึนามิขึ้นมาเลยก็ว่าได้แล้วว่าหลายๆคนสงสัยว่าทำไมถึงต้องทำแบบนี้เนาะจริงๆเราออกแบบให้ตัวละครเนี่ยเดายากประมาณหนึ่งเพราะว่าเรารู้สึกว่าตัวละครนี้เป็นตัวละครที่บางทีเราจะเจอคนที่เราไม่เข้าใจเขาเลยมันจะมีคนแบบนี้อยู่ซึ่งเราเคยพบเจอมาแล้วเรารู้สึกว่าตัวละครแบบเป็นตัวละครที่มันถูกโดนทำร้ายมาเยอะโดนทำร้ายทางความรู้สึกมาเยอะทำให้เขามีสภาวะทางอารมณ์ที่ไม่แน่นอนเลยซึ่งตัวละครเป็นตัวแทนของคนแบบนั้นการที่เขาออกมาไลฟ์ส่วนหนึ่งมันคือผลกระทบจากการทำงานแหละอันนี้คือหลักๆแล้วเขาก็รู้สึกว่าวิธีการแก้ปัญหาเนี่ยมันยากจังเลยแล้วก็เลือกจัดการกับปัญหานี้โดยการที่สร้างปัญหาเพิ่มโดยที่เขาไม่รู้นะคิดว่าทุกอย่างมันคงจะดีขึ้นมันก็มีคนแบบนี้จริงๆที่เกิดขึ้นอยู่ที่ว่าตัวละครนี้เนี่ยจะ
ต้องรับผลกระทบที่เกิดขึ้นหลังจากที่ปฏิบัติไปแล้ว มันอาจจะเป็นผลกระทบที่ดีก็ได้หรือไม่ดีก็ได้ อันนี้ก็ต้องมาดูกันครับยากสำหรับบูธเหมือนกันบูธก็มาบอกเราอยู่ว่าแบบมันยากมากอะไรอย่างเงี้ยในการที่จะต้องทำอารมณ์สิ่งนี้เพราะว่ามันจะต้องแบบทั้งยิ้มทั้งร้องไห้ทั้งต้องทำตัวน่าสงสารทั้งต้องกั้นใจทั้งต้องแบบนู่นนี่นั่นแหละอารมณ์ในฉากนี้เป็นฉากที่เรารู้สึกว่ามันก็เป็นการโชว์เพอร์ฟอร์แมนซ์อีกอย่างนึงซึ่งก็ทำได้ดีมากในฉากนี้คือการที่ทำให้คนดูรู้สึกว่าหมั่นไส้ด้วยก็ขอบคุณบูธมากที่เล่นได้ดีหวังว่าคนดูจะรู้สึกอะไรหลายๆอย่างกับฉากนี้เป็นไงบ้าง อย่านอนนี่เลยนอนนี่เลยเป็นคนสุดท้ายหรือเปล่าเนี่ยคนสุดท้ายของวันเลยตาเป็นอีแพนด้าแล้วเนี่ยพี่บัวห้องโหดอ่ะไม่ค่อยถนัดซีนโหดเลยค่ะแฟนคลับน้องหินอย่าตีพี่บัวนะคะตีแรงๆเลยค่ะด่าแรงๆเลยค่ะEP 11เนี่ยหลายๆคนจะพลิกจากหน้ามือเป็นหลังมือเนาะเช่นพี่บัวอย่างเงี้ยเรารู้สึกว่าในโลกแห่งความเป็นจริงอะทุกคนมีวิธีการในการจัดการกับปัญหาที่แตกต่างกันโดยเฉพาะตัวผู้ใหญ่เองสิ่งที่เราต้องรู้คือพี่บัวพี่ตามหรือแม้แต่คนอื่นๆที่เป็นผู้ใหญ่แล้วเนี่ยเวลาถึงจุดๆนึงแล้วเนี่ยเวลาเขาต้องแก้ปัญหาสิ่งใดสิ่งหนึ่งแล้วเขาจะเครียดมากๆเขาจะซีเรียสมากๆกับเรื่องพวกนี้แล้วเขาก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างลงไปซึ่งตัวพี่บัวเองอ่ะการที่เขามาอยู่ในจุดนี้ได้ไม่ใช่เรื่องง่ายหมายถึงว่าการที่เขาได้มาเป็นบก.สำนักพิมพ์การที่เขามาอยู่ในจุดที่เขาต้องทำงานและสั่งคนอื่นกันพี่บัวต้องงัดด้านที่เป็นดาร์กไซด์ของตัวเองขึ้นมาเพื่อที่จะทำให้ทุกอย่างมันเป็นไปตามอย่างที่เขาต้องการเพื่อเป็นกลไกการปกป้องตัวเองด้วยไม่งั้นเขาก็จะเสียเรารู้สึกว่ามันเป็นเรื่องปกติมากๆเลยในโลกแห่งความเป็นจริงที่เราเจอพี่บัวกับหินที่เห็นในห้องนั้นก็เรารู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่พี่บัวกำลังแก้ปัญหาส่วนหินก็ต้องรับมือกับปัญหานี้ถึงจะผ่านมันไปให้ได้อะไรอย่างเงี้ยมันก็ค่อนข้างแบบทำร้ายหินประมาณนึงเจ๊ก็ต้องหาคนที่ไม่บกพร่องมาทำงานดราม่าของหินเป็นดราม่าที่ใหญ่ที่สุดในเรื่องของหินเนาะสำหรับตัวหินเขามองว่าพี่จีนคือพี่ชายน้องชายไปแล้วฉะนั้นการแก้ปัญหาแบบที่เจ้านายกับลูกจ้างกับพี่ชายกับน้องชายมันต่างกันอะไรอย่างเงี้ยในจุดที่หินคุยกับจีนมันจึงลำบากใจมากๆที่เขาจะต้องพูดออกไปแล้วเขาต้องตัดสินใจสำหรับเราตัวละครตัวนี้มันถูกกดดันแล้วก็เขาไม่สามารถทำอะไรได้มากกว่านี้เพราะว่าเขาก็รู้สึกว่าเขาก็รักพี่จีนมากเช่นเดียวกันเขาไม่สามารถที่จะทำลายพี่จีนได้แล้วเขาก็เข้าใจพี่จีนมากๆด้วยหินเป็นอีกตัวละครหนึ่งที่พยายามมาโดยตลอดเช่นเดียวกันเราก็จะได้เห็นปมและมิติที่มากขึ้นของหินเป็นซีนที่ยากแล้วก็ตัวเคนจิเองก็บอกว่ายากจริงๆไม่ว่าจะเป็นอย่างที่บอกว่าจะต้องคุมน้ำเสียงหรือการพูดภาษาเหนือเราก็ต้องร้องไห้ไปด้วยแล้วก็ต้องอินกับบทไปด้วยมันก็เลยต้องถ่ายกันหลายเทคหน่อยแล้วก็ต้องใช้เวลาในการทำอารมณ์นานแล้วก็เป็นคิวแรกด้วยของการถ่ายทำแล้วก็ดราม่าเลยของเคนจิเขาก็เลยรู้สึกว่ามันก็ยากจริงๆอีกหนึ่งปมเกี่ยวกับเรื่องด้านความรักเพราะว่าเราโดนแอบถ่ายเนาะตอนไปทะเลเรารูปนี้มันก็เลยเป็นรูปเจ้าปัญหาซึ่งบอกตรงว่าก็เหมือนในชีวิตจริงนะซีรีส์เรื่องนี้นับ10จะจูบเนี่ยก็สร้างมาจากเรื่องราวจริงๆที่เกิดขึ้นจริงๆรูปนี้พอออกไปเนี่ยก็เลยเป็นข่าวเป็นเรื่องใหญ่เราก็เลยต้องไปประชุมกับพี่ตามซึ่งเป็นพี่สาวของพี่ตั้มแล้วก็เป็นเจ้าของโมเดลลิ่งของที่นับ10อยู่ด้วยเราจะมีความรู้สึกผิดแล้วก็รู้สึกผิดหวังที่แบบเฮ้ยทำไมพี่เราต้องทำขนาดนี้เราไม่แต่อย่าลืมนะครับเรื่องนี้ไม่ได้อยู่ในสัญญาอยู่นี่เป็นซีนใหญ่อีกซีนหนึ่งซึ่งแกทำยากมากเพราะว่าต้องรับหน้าทีละคนรับคู่รับรวมรับแล้วก็รับเล่นเหมือนเดิมซ้ำเล่นเหมือนเดิมซ้ำช่วงแรกจะแบบเราจะซีนเครียดค่ะเครียดค่ะที่เครียดไม่ใช่แค่ว่าแบบว่าอารมณ์ในซีนเครียดอย่างเดียวนะคะแต่เครียดเพราะบทมันยาวค่ะยาวแล้วก็ต้องแบบว่าเถียงกันไปเถียงกันมาคือเวลาจำมันไม่ได้จำแค่บทตัวเองเนาะมันต้องจำของคนอื่นมันต้องจำได้หรอกของคนอื่นไงแล้วมันต้องแบบมันต้องส่งอารมณ์รับจะพูดกับใครอะไรยังไงอะเนาะซึ่งพี่ตามก็จะเข้ามาเพื่อที่จะยุติทุกอย่างระหว่างนับ10กับจีเพื่อให้ซีรีส์ยังดำเนินไปได้ต่ออย่างถูกต้องและก็อย่างที่ผู้จัดทุกคนได้คาดหวังเอาไว้อะไรอย่างเงี้ยก็ขอบ
อบคุณพี่เฟนมากจะบอกว่าพี่เฟนเล่นได้ดีมากและจำบทที่ยาวเกือบ10 กว่าหน้าได้แบบเผลอๆจำแทนคนอื่นไปด้วยมันเป็นอะไรที่เราดีใจมากที่ได้พี่เฟนมาแสดงเป็นพี่ตามอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เขาก็ได้คุมเขาเรียกว่าไงในซีนนั้นมันมีหลายคนเนาะเกือบ10 คนได้อะไรพี่เฟนก็ได้คุมแบบทุกอย่างเลยหมดว่าแบบว่าคือเขามาเป็นคุมจริงๆเขามาเพื่อแบบยุติความสัมพันธ์ที่เกิดขึ้นจริงๆแล้วก็บอกให้เขา2 คนได้เลิกหยุดความสัมพันธ์นี้ไปก่อนฉันก็ไม่อยากให้มันเป็นแบบนี้หรอกนะสิเข้าใจฉันด้วยผมฟังพี่พูดพี่ไม่เหนื่อยบ้างเหรอนับสิกลับมาคุยกันก่อนตามนับสิไปแถลงข่าวไม่ได้นะตั้มได้ยินไหมเนี่ยตั้มอะไรเครียดมากแล้วจะพูดเยอะเหรอต้องเรียกว่าที่ทำเกินไปว่ะทำไมต้องทำเป็นเรื่องกันด้วยอ่ะอะไรจะทำเกินไปอะไรฮะแกจะเอาอะไรกับฉันอีกฉันไม่ได้มันเลิกกันจะเห็นว่าอย่าไปสนใจจิฟฟี่ไงมึงถึงปล่อยนับสิแบบเนี้ยเนี่ยเวลาส่วนตัวมึงขอเนี่ยเหรอโหมัวแต่ไปทุ่มเทกับคนนอกครอบครัวจุดเรื่องของเจ๊แล้วครอบครัวคนแบบเนี้ยใครแม่งอยากไปอยู่วะนี่ทำมึงอย่ามาลามตามเรื่องของกูนะทำไมมึงจะตบกูเหรอมึงตบกลับมาเลยเอาสิแล้วมึงจะต่อยกูเอาสิพี่ตีบีตายแล้วเด็กๆเก่งมากเลยอ่ะขอบคุณพี่เฟนมากๆแบบถ้าไม่ได้พี่เฟนต้องแบบที่มาคอยส่งอารมณ์ให้น้องๆต้องแบบจะไม่ใช่เทคเดียวแน่นอนเมื่อกี้เทคเดียวเลยมีคนเข้ามาร้องไห้ที่ห้องกวนตอนนอนอีกแล้วเคาะประตูมีเรื่องมาให้ปวดหัวตลอดแล้วบุษรานีแล้วก็มีเขาแค่คนเดียวครับมีวอลนะคนเดียวที่แอบชอบตามก็สุดท้ายแล้วพอไม่มีที่พึ่งเป็นพี่ตามแล้วนางก็ต้องไปหาทิฟฟี่ที่ห้องแล้วก็ร้องไห้ออกมาร้องไห้โฮออกมาแล้วก็รู้สึกหมดเรี่ยวหมดแรงกับสิ่งที่ทำมาทั้งหมดก็จะได้เห็นความอ่อนแอของตั้มในอีกแง่มุมหนึ่งครับก็เป็นฉากที่ยากแหละคือด้วยความที่เคนทูไม่เคยแสดงซีรีส์เรื่องไหนมาก่อนนี่เป็นซีรีส์เรื่องของเขามันเลยเป็นโจทย์ที่ยากที่เขาจะต้องร้องไห้ออกมาแล้วก็ทำอารมณ์ให้ออกมาอย่างที่เราต้องการดีเทลมองสับความสัมพันธ์เมื่อกี้มันเร็วไปเรารู้สึกไม่ทันบอกได้หรอกเราลองยิงเล่นกันนะได้ครับเพื่ออารมณ์มันได้คุณจีนมันไม่มีประโยชน์หรอกครับที่ตอบรับไปแบบนั้นน่ะหมายความว่าไงพวกเขาไม่ได้แค่อยากให้เราเลิกอยู่ด้วยกันในที่สาธารณะเลิกถ่ายรูปด้วยกันแต่พวกเขากำลังพยายามบีบให้เราเลิกกันทางอ้อมต่างหากแล้วถ้าไม่ทำอย่างนี้จะให้กูทำไงทุกคนก็ลงทุนลงแหล่ซีรีส์ไปหมดแล้วเขาก็ต้องอยากได้กำไรป่ะใครจะให้เรื่องอย่างนี้มันเกิดขึ้นวะอีกอย่างกูไม่อยากเป็นคนที่เอาความลับมาให้เสียงานเดี๋ยวผมก็ให้สิครับไม่ไหนได้ไหมครับจีนผมขอร้องอย่าทิ้งผมไปเลยนะทีมันพอแค่นี้ก็คือพูดจริงๆเลยว่าเป็นการทำอารมณ์ที่ยากที่สุดแล้วในชีวิตคือด้วยความที่ว่าตอนถ่ายทำอะไรเงี้ยด้วยร่างกายสภาพร่างกายที่ใช้มาทั้งวันด้วยอะไรต่างๆนามากมันด้วยหลายปัจจัยมากๆจริงๆวันนั้นอ่ะมันเลยเป็นการทำอารมณ์ที่ยากมากจังหวะร้องไห้หรือจังหวะที่แบบอยากให้ร้องตรงไหนประโยคไหนหรืออะไรเงี้ยมันเกิดขึ้นได้ยากมากคือเป็นหนึ่งซีนที่บอกได้เลยว่ายากที่สุดในเรื่องก็ฉากนี้ก็ยากสำหรับทั้งคู่แล้วก็พยายามอธิบายให้ทั้งคู่เข้าใจเพราะว่าทั้งคู่ก็ถ้าไม่เคยอยู่ในวงการวายมาหรือไม่ได้รู้แบ็คกราวด์เกี่ยวกับสิ่งคู่จริงอะไรพวกนี้มาก่อนก็อาจจะไม่รู้เราก็ต้องเติมแบ็คกราวด์ว่าแบบทำไมมันต้องแบบต้องเลิกกันวะมันหนักถึงขนาดที่ต้องแบบ
แอบคบกันก็ไม่ได้หรออะไรอย่างเงี้ยก็ต้องเลือกระหว่างส่วนตัวกับส่วนรวมนี่มันเป็นการตัดสินใจที่เรารู้สึกว่าใหญ่กว่าการแบบรักไม่รักอะไรอย่างเงี้ยมันคือการตัดสินใจที่มันกว้างขึ้นมากกว่านั้นแล้วก็พูดในเรื่องที่ใหญ่ขึ้นกว่านั้นเราว่ามันก็จะเกิดการถกเถียงของคนดูด้วยทั้งตัวคนดูเองคนที่เป็นแฟนคลับเองตัวนักแสดงเองหรือตัวที่เคยมีส่วนร่วมเกี่ยวข้องกับได้ตั้งคำถามเนาะอย่างที่บอกว่ากังวลแล้วก็การแสดงของทุกคนก็คือจริงๆฉากนี้อาก็บอกเราว่ามันเป็นฉากที่น่าจะยากที่สุดแล้วเพราะว่าเราแบ่งพาร์ทของแต่ละจังหวะอย่างชัดเจนว่าทุกคนจะต้องประโยคนี้ถึงประโยคนี้มันคือความรู้สึกนี้นะประโยคนี้กับประโยคนี้มันคือความรู้สึกนี้นะทุกอย่างมันแบ่งพาร์ทอย่างชัดเจนแล้วเราอยากให้ทุกคนได้เห็นว่าแบบตัวละครมันรู้สึกอะไรอยู่มันเลยเป็นการทำการบ้านที่ค่อนข้างยากของนักแสดงกลายเป็นว่ามันเป็นสิ่งที่ยากสำหรับตัวอัพเองด้วยที่เขาจะต้องดีไซน์ว่าต้องพยายามกลั้นบางอย่างเพื่อให้มันตรงตามที่เราต้องการอะไรเงี้ยเพราะว่าไม่งั้นมันเมสเสจบางอย่างมันจะผิดแปลกไปก็พอกูแคร์มึงไงพอกูแคร์มึงไงกูถึงทำอย่างเงี้ยนับสิบด้วยเช่นเดียวกันก็ต้องนับสิบฉากนี้มันจะต้องไม่ได้พูดหวานนะนับสิบจะต้องตะโกนใส่คุณจีนนะในฉากนี้นับสิบจะต้องโกรธคุณจีนมาก3 กล้องครับแคร์แต่คนอื่นทำไมไม่แคร์ความรู้สึกของผมบ้างล่ะแคร์แต่ความรู้สึกของคนอื่นทำไมไม่แคร์ความรู้สึกของผมบ้างจริงๆแล้วว่าซีนนี้มันมีทางออกอยู่หลายทางแต่ว่าคุณจีนอะพอเห็นความเป็นเด็กน้อยของนับสิบวิธีการที่เขาใช้ในการแก้ปัญหาแล้วก็ทัศนคติของเขาหรือว่าความคิดของเขามันยังไม่โตหลายๆคนอาจจะถามว่าแบบว่าจีนเนี่ยทำไมถึงแบบทิ้งนับสิบจริงๆเรารู้สึกได้ว่าจริงๆแล้วจีนก็รู้วิธีแก้ปัญหาโดยที่ไม่ต้องห่างกันหรือเลิกกันแต่พอมันมาถึงจุดที่ทนไม่ได้จริงๆเรารู้สึกว่าคุณจีนรักนับสิบมากแล้วก็รู้สึกว่าอยากที่จะสอนเขาอยากที่จะทำให้เขาโตขึ้นกว่าที่เป็นอยู่เพราะว่าสิ่งที่เขาทำหลายๆอย่างก่อนหน้านี้ทั้งหมดมันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกว่าคุณจีนก็ไม่ชอบเช่นเดียวกันแต่เขาก็รู้สึกว่านี่อาจจะเป็นบทเรียนที่ทำให้นับสิบได้โตขึ้นเรารู้สึกว่าจีนอยากจะสอนนับสิบให้นับสิบได้เห็นภาพที่มันกว้างขึ้นมากกว่าแค่เรื่องของคนสองคนให้นับสิบได้โตขึ้นทั้งความคิดและวิธีการแก้ปัญหาจริงๆมันก็อาจจะโหดร้ายกับตัวนับสิบแต่ว่าจริงๆแล้วเราว่าถ้าเขารักกันมากพอมันจะผ่านจุดๆนี้ไปได้ทำให้บทสรุปในครั้งนี้มันมีทางไปจริงๆในแบบที่มันควรจะเป็นที่ไม่ใช่การแก้ปัญหาโดยการใช้เงินหรือการแก้ปัญหาโดยเด็กๆแบบนับสิบเราว่าสำคัญนะสำหรับคนที่จะต้องอยู่ร่วมกันไปตลอดหลังจากนี้ในแง่ของคุณจีนเองก็รู้สึกว่าอยากให้เป็นความรักในแบบผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่แค่ความสนุกหรือความเอาแต่ใจหรือความเห็นแก่ตัวอะไรพวกนี้นี่จึงเป็นสิ่งสำคัญมากกว่าที่ทำให้คุณจีนตัดสินใจเลือกในเวที่เป็นอย่างที่เราเห็นใน EP 11ครับเราก็ใช้เวลาฉากนี้นานมากอะไรเงี้ยในการถ่ายทำฉากนี้เกินคาดที่เราคิดไว้เหมือนกันเพราะทั้งคู่ตั้งใจทำแล้วพยายามทำแล้วมันก็ออกมาอย่างที่เรารู้สึกว่ามันดีมากๆแล้วก็คิดว่าคนดูน่าจะชอบนะเป็นไงบ้างเมื่อกี้แสบตาสินอารมณ์แล้วแบบเรามองหน้าเขาเรารับอารมณ์เขาอะฮะแบบมองหน้าเมื่อกี้อัพส่งอารมณ์ดีปะอัพส่งอารมณ์ดีแล้วฮะโดยเฉพาะซีนดราม่าอะไรแบบเนี้ยช่วยผมได้เยอะก็อย่างที่ผมเคยบอกนะครับว่าผมจะได้อะไรจากอัพไม่มากก็น้อยทุกครั้งที่ได้ทำงานร่วมกับอัพเราอยากเห็นการจากลาแบบที่ยังรักอยู่เราจึงแบบดีไซน์ฉากนี้ออกมาให้มันแบบหวานอมขมกลืนการเดินออกจากห้องไปอย่างที่ไม่อยากออกอย่างฉันยังรักเธออยู่มันเป็นดีไซน์ที่เราอยากจะให้คุณได้เห็นมันเป็นความเศร้าที่แบบเศร้ามากๆทำไมฉันต้องเลิกกับเธอด้วยวะอะไรเงี้ยมันเป็นคำถามในใจเพลงพี่พีชตอนต่อไปดอนเทิร์นทูเพจอันเนี้ยเป็นเพลงที่จริงๆดีไซน์มาเพื่อช่วงนี้เลยเราส่งบทช่วงเนี้ยไปให้พี่พีชดูเลยแล้วก็บอกพี่พีชว่าฝากทำกันบ้านหน่อยเพราะว่าตัวละครจะเจอปัญหาอะไรแบบนี้ในตอนท้ายอะไรเงี้ยพี่พีชก็เลยเอาบทเนี้ยไปอ่านแล้วก็ทำกันบ้านมาเราก็ได้เนื้อเพลงอย่างที่เราได้เห็นได้ฟังกันอะไรเงี้ยซึ่งมันก็สอดคล้องกับเนื้อเรื่องเป็นอย่างดีมันเป็นเพลงที่แทนความรู้สึกได้ทั้งนับสิบแล้วก็จีนทั้งคู่เลยอะไรเงี้ยเพราะตอนเราบีบเราก็บอกว่าเราอยากได้
เพลงที่ไม่ได้เป็นตัวแทนใครแต่เป็นตัวแทนนับสิบแล้วก็จีนที่เขาอยากจะหยุดเวลานี้ไว้ตามเนื้อเพลงนะแล้วนั่นแหละครับพอมันมาใส่ตรงที่เขาทะเลาะกันเป็น MV sequence ในช่วงท้ายเนี่ยมันก็พอเหมาะพอเจาะแล้วก็รู้สึกเศร้าไปตามตัวละครอย่ามาถึงเลยตอนสุดท้ายรอยจูบนั้นไม่อยากให้มันหายไปให้มันจบตรงที่เรื่องเราได้ไหมไม่มีต้องต่อไปได้หรือเปล่าจะเห็นว่าใน EP นี้เนี่ยทุกตัวละครโดนปัญหาลุมเราเข้ามาหมดพวกเขาจะต้องอยู่ในรุ่นที่กำลังจะต้องแก้ปัญหาโดยปัญหานั้นๆมาจากผู้ใหญ่ด้วยบางส่วนผู้ใหญ่ทุกคนที่เราเห็นทุกคนมีเหตุผลรองรับทั้งหมดเราเขียนบทเราไม่อยากให้ทุกตัวละครอยู่ดีก็เป็นตัวร้ายขึ้นมาในทุกการกระทำของทุกตัวละครมีเหตุผลของการกระทำเสมอในช่วงวัยหนึ่งตัวละครผู้ใหญ่ที่เห็นว่ากำลังกดดันเด็กๆอยู่เขาก็คงเคยเจอสถานการณ์แบบนี้เหมือนกันซึ่งกว่าเขาจะผ่านมาได้เนี่ยมันก็ได้รับแรงกดดันต่างๆจนทำให้เขาเป็นผู้ใหญ่อย่างวันนี้เรากำลังเผชิญปัญหาเพื่อที่จะก้าวไปอีกขั้นโตไปอีกขั้นเราจะได้เป็นผู้ใหญ่ในแบบไหนมันอยู่ที่วิธีการกระทำของเราในแต่ละตัวละครก็จะมีวิธีการแก้ปัญหาที่แตกต่างกันออกไปมีทั้งดูเลวร้ายไปแบบที่เรารู้สึกว่าทำไมเขาถึงทำแบบนี้มีทั้งหินที่เลือกที่จะยังคงความสัมพันธ์ที่เป็นพี่น้องกับคุณซินต่อไปแล้วก็ไม่พูดให้ทุกอย่างมันดำเนินไปอย่างปกติทิฟฟี่กับตั้มเองก็ต้องเผชิญกับปัญหาและก็ต้องก้าวข้ามผ่านไปให้ได้โดยวิธีการแก้ของเขาจะออกมาเป็นยังไงหรือแม้แต่นับ10จีนเองที่ส่วนหนึ่งก็ดู ignorance กับปัญหาแต่จริงๆแล้วปัญหานั้นมันเกิดจากเขาทั้งคู่ฉะนั้นการที่เขา ignorance มันไม่ได้หมายความว่าจะผ่านปัญหานี้ไปได้แน่นอนสุดท้ายแล้วเขาก็ยังเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาอยู่ดีพอเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาเขาก็ต้องแก้ปัญหาเขาต้องออกมาทำอะไรสักอย่างเพื่อก้าวข้ามปัญหานี้ไปให้ได้แล้วก็ต้องทำให้มันจบปัญหาเร็วที่สุดซึ่งจะนำพาไปสู่บทสรุปใน EP 12 ด้วยเช่นกันครับก็เดินทางมาถึง EP 11 แล้วถ้ามันทำให้คนอึดอัดเหนื่อยล้า อะไรอย่างเงี้ยก็ขอโทษด้วยเพราะว่ามันเป็นจุดที่เราอยากจะนำเสนอจริงๆแล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นถึงปัญหาที่เกิดขึ้นปัญหาที่กระทบต่อตัวละครแล้วก็ตัวละครจะต้องแก้ปัญหาหรือรับมือกับสิ่งนี้ยังไงแต่หลายคนมันจะอึดอัดมากเรารู้สึกว่า EP นี้มันอาจจะไม่ต้องร้องไห้ก็แต่เรารู้สึกว่ามันโคตรอึดอัดเลยที่แบบมันไม่มีทางออกเลยว่ะในจุดที่เขาทั้งสองคนยืนอะไรเงี้ยซึ่งอันนี้เราอยากให้ทุกคนได้เห็นและรับรู้แล้วก็ให้ทุกคนเห็นปัญหาแหละแล้วก็รู้สึกว่ามันมีวิธีแก้ปัญหาอยู่แล้วก็เดี๋ยวดูกันว่าการแก้ปัญหานี้แล้วมันจะทำยังไงบ้างในตอนต่อไปซึ่งตอนต่อไปเนี่ยเราไม่อยากสปอยเยอะเพราะว่ามันจะค่อนข้างรวบรวมหลายๆอย่างไว้อยากให้ทุกคนได้ติดตามตอนจบนี้เป็นตอนจบที่เรานั่งเถียงกันนานมากกับทีมตัดแล้วก็ทีมเขียนบทว่าเราจะเอายังไงดีเตรียมรับมือกับเซอร์ไพรส์ทั้งหมดที่มีให้ได้แล้วกัน คิดว่าทุกคนจะต้องรอดูหนาวเปลี่ยนทั้งตัวเลยปะไม่สบายด้วยเฮ้ยไม่รู้จะทำอะไรอ่ะไอ้สิปล่อยกูเดินเองได้น่ารักดีนะทะลึ่งมันคุ้มค่าเอวมันจะแปลกๆแล้วมันก็มองไม่เห็นด้วยมันเลยมาจากหัวอะไรนะครับฉากนอนที่นอนแล้วไม่สบายนับ10ก็รู้สึกมีความเป็นกังวลมีความเป็นเพราะวันหนึ่งไม่กดครับนับ10อย่าให้มันมากเกินไปนะพอแล้วครับแล้วจะปล่อยให้เรื่องเงียบแบบนี้หรอคะแล้วที่พูดไปทั้งหมดจะเอาไงดีคะแล้วจะปล่อยให้เรื่องเงียบแบบนี้หรอคะจบวันนี้แว้นมาเพื่อพูด2 ประโยคแล้วก็กลับบ้านเขียนบทอะไรขนาดนี้ต้องเล่นหาทีมเขาน่ารัก